เคล็ดลับการฝึกสติสร้างความรู้สึกตัวรับรู้ความเคลื่อนไหวในปัจจุบันขณะสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับการฝึกสติสร้างความรู้สึกตัวรับรู้ความเคลื่อนไหวในปัจจุบันขณะหลายท่านคงเคยได้ยินเรื่องการเจริญสติด้วยการดูลมหายใจแต่บางครั้งการนั่งนิ่งๆอาจทำให้บางคนรู้สึกอึดอัดไม่สบายหรือจริตไม่ตรงไม่ถนัดดังนั้นในพระพุทธศาสนาจึงมีแนวทางการฝึกสติหลายรูปแบบหนึ่งในนั้นคือการฝึกสติด้วยการรู้สึกตัวในความเคลื่อนไหวซึ่งสามารถทำได้ง่ายในชีวิตประจำวันครับขั้นตอนที่ 1 การตั้งต้นด้วยเจตนาการฝึกสติจะได้ผลต้องเริ่มจากเจตนาตั้งใจจริงว่าจะใช้ทุกอิริยาบถเป็นการฝึกไม่ว่ากำลังเดินกำลังนั่งกำลังทำงานบ้านหรือแม้แต่กำลังพูดคุยกับผู้อื่นเราสามารถใช้ทุกกิจกรรมเป็นสนามแห่งการฝึกสติได้ทั้งสิ้นตัวอย่างเช่นก่อนจะลุกจากเก้าอี้ให้หยุดสักวินาทีหนึ่งแล้วบอกตัวเองในใจว่าเราจะลุกขึ้นแล้วจึงลุกการหยุดสักนิดนี้คือการเตือนใจให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะขั้นตอนที่ 2 ใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือการรู้สึกตัวในความเคลื่อนไหวเริ่มจากการใส่ใจร่างกายเช่นการยกมือก้าวเดินหันหน้ามองสิ่งต่างๆทุกอิริยาบถเป็นบทเรียนแห่งสติตัวอย่างเช่นเวลาเดินไปหยิบแก้วน้ำอย่ารีบร้อนลองรับรู้ตั้งแต่ขาเริ่มก้าวมือเอื้อมไปจับแก้วรู้สึกมือสัมผัสความเย็นของแก้วและยกขึ้นดื่มทุกขั้นตอนเป็นการฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบันขณะไม่ลอยไปอดีตหรืออนาคตขั้นตอนที่ 3 เริ่มจากกิจกรรมเล็กๆการฝึกสติไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิยาวๆเสมอไปเริ่มต้นจากกิจกรรมเล็กๆที่เราทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเช่นเวลากินข้าวรู้รสรู้การเคี้ยวไม่กินไปด้วยดูโทรศัพท์ไปด้วยเวลาล้างจานรู้ที่มือสัมผัสน้ำฟองสบู่การขยับมือเวลาขับรถรู้ว่ากำลังจับพวงมาลัยกำลังเหยียบเบรกสิ่งเล็กๆเหล่านี้เป็นการฝึกสติอย่างแท้จริงที่ทำได้ทุกวันขั้นตอนที่ 4 ปรับตามจริตบางคนมีจริตชอบนิ่งๆนั่งสมาธิดูลมหายใจอาจเข้ากันได้ดีแต่บางคนใจไม่อยู่นั่งแล้วฟุ้งซ่านก็สามารถใช้การเคลื่อนไหวเช่นการเดินจงกรมหรือการทำงานบ้านอย่างมีสติแทนการนั่งนิ่งๆได้ครับตัวอย่างเช่นถ้าเป็นคนกระฉับกระเฉงอาจลองใช้เดินจงกรมเดินไปกลับช้าๆพร้อมรู้สึกถึงการยกเท้าเหยียบเท้าเท้าสัมผัสพื้นจะช่วยให้ใจนิ่งลงโดยไม่อึดอัดขั้นตอนที่ 5 เคล็ดลับสำคัญคือเบาๆอย่างจริงจังเหมือนทำเล่นๆแต่สม่ำเสมออย่าคาดหวังมากเกินไปว่าเพิ่งเริ่มฝึกแล้วต้องสงบต้องรู้แจ้งสิ่งสำคัญคือทำบ่อยๆแต่ไม่บีบคั้นตนเองให้เหมือนกับการออกกำลังกายถ้าฝึกบ่อยๆร่างกายจะแข็งแรงเองฉันใดถ้าฝึกสติบ่อยๆใจจะสงบและมีพลังมากขึ้นมาเองฉันนั้น